เมื่อเราพูดถึง 7QMP ไปแล้ว ทีนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่องของข้อกำหนด ISO 9001-2015กันค่ะว่าจากหลักบริหารงานคุณภาพ 7 ประการหรือ 7QMP ที่เราพูดไปกันเมื่อสักครู่สามารถนำไปเขียนข้อกำหนดที่ใช้ในมาตรฐานของ ISO 9001-2015ได้อย่างไรบ้าง ซึ่งในส่วนนี้ที่เป็นเรื่องข้อกำหนด ISO 9001เนี่ยค่ะ ตามที่ได้แจ้งไปตอนต้นว่าเราไม่ต้องลงลึกในรายละเอียด เราจะแค่ overview กันให้ทุกท่านทราบว่าแต่ละข้อกำหนดเขาว่าไว้อย่างไรค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่เราไม่นำข้อกำหนด10ข้อของ ISO มาใช้โดยตรงกับงานเราเนื่องจากว่าทางเราอะค่ะมีกพทเป็นผู้คอยกำกับเรื่องมาตรฐานเราก็แค่ทำตามกฎหมายกฎระเบียบของกพทไปนะคะข้อกำหนดของ ISO 9001-2015ค่ะจะมีอยู่ด้วยกัน10ข้อในข้อที่1ถึงข้อที่3อะค่ะจะเป็นเรื่องของขอบข่าย กำหนดที่2คือมาตรฐานอ้างอิง3คือคำศัพท์และคำนิยามต่างๆซึ่งในส่วนนี้เราจะไม่นำมาใช้กับงานเรานะคะเราจะข้ามไปดูกันที่ข้อ4จนถึงข้อ10แต่เดี๋ยวเรามาไล่หัวข้อกันก่อนค่ะว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยเขาเป็นเรื่องอะไรกันข้อที่4เป็นเรื่องของบริบทองค์กรข้อกำหนดที่5จะเป็นเรื่องความเป็นผู้นำ ข้อกำหนดที่6จะเป็นเรื่องของการวางแผน7เป็นเรื่องของการสนับสนุน8การดำเนินการ9การประเมินสมรรถนะและ10การปรับปรุงค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ข้อกำหนดที่4เลยนะคะในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของบริบทองค์กรค่ะบริบทองค์กรหมายความว่าอย่างไร ไม่ไม่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรหรือวางแผนทำงานอะไรเราจะต้องรู้จักตัวเองก่อนรู้ว่าองค์กรของเราทำภารกิจอะไรเรามีพนักงานมีวัฒนธรรมองค์กรแบบไหนสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกขององค์กรเราเป็นอย่างไรก็คือเราต้องรู้เราก่อนนะคะพอรู้เราเสร็จก็ต้องมารู้เขาคือเราต้องรู้ว่าลูกค้าและ stakeholders ของเราเป็นใคร และเขาคาดหวังอะไรจากเราบ้าง ลูกค้าเราเป็นประเภทไหนและอยากได้อะไร อันนี้คือรู้เขา แล้วเราก็นำรู้เขา รู้เราไปกำหนดขอบข่าย กำหนดสโคปว่าในเรื่องคุณภาพที่เราจะทำอะค่ะเราจะทำกันแค่ไหนเพื่อที่จะเติมเต็มความต้องการของลูกค้าได้ แล้วเราก็ต้องมาเลือกระบบค่ะว่าเราจะใช้ระบบบริหารงานคุณภาพอะไรระบบอะไรมาช่วยในที่นี้อะค่ะอย่างที่บอกว่า ATCTO ของเราแอพพลายระบบ QMS หรือว่า ISO 9001 2015มาช่วยบริหารงานคุณภาพของสถาบันเรานะคะข้อกำหนดที่5เป็นเรื่องของผู้นำค่ะ ในที่นี้ถ้าใครเคยได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ leadership มาจะเห็นว่านิยามของคำว่าผู้นำมีเยอะมากๆและผู้นำก็จะมีหลายรูปแบบมากๆเช่นกันแต่โดยรวมแล้วผู้นำจะต้องมีภาวะผู้นำซึ่งการมีภาวะผู้นำอธิบายยากมากๆแต่ในที่นี้เราจะขอโฟกัสไปที่ผู้นำที่มุ่งเน้นในเรื่องคุณภาพนะคะ ดังนั้นบุคลิกของผู้นำที่สนใจและให้ความสำคัญกับการทำเรื่องคุณภาพเนี่ยเขาจะต้องมีความมุ่งมั่นและใส่ใจมากๆว่าการทำเรื่องคุณภาพเนี่ยจะทำให้องค์กรน่ะเกิดความยั่งยืนได้ และผู้นำจะต้องมีทักษะในการสื่อสาร เพราะการสื่อสารที่ดีนั้นย่อมจะทำให้พนักงานในองค์กรเข้าใจและเห็นภาพไปในทิศทางเดียวกัน เกิดความเชื่อมั่นและพร้อมที่จะเดินตามผู้นำ รวมถึงผู้นำจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะคะ เพราะถ้าผู้นำไม่ยอมฟังไม่ยอมรับฟังหรือฟังไม่เป็นและเอาแต่เป็นผู้พูดอยู่ฝ่ายเดียว มันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างได้ ดังนั้นผู้นำจะต้องเป็นทั้ง
ผู้พูดที่พูดเป็นและเป็นทั้งผู้ฟังที่ฟังเป็นก็จะเป็นบุคลิกภาพที่สำคัญของผู้นำค่ะและผู้นำจะต้องมีความสามารถในการจูงใจให้พนักงานอยากที่จะเดินตามและจะต้องเป็นผู้ที่พร้อมสนับสนุนส่งเสริมให้พนักงานทำงานคุณภาพให้สำเร็จรวมถึงติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานแล้วก็ปรับปรุงสิ่งที่ทำผิดพลาดไปด้วยนะคะ ข้อกำหนดที่6จะเป็นเรื่องของการวางแผนค่ะ การวางแผนจะเป็นเรื่องที่เราต้องวางแผนว่าหากจะทำเรื่องคุณภาพให้ดีต้องคิดจากอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะจะต้องคิดถึงบริบทองค์กรก่อน เช่นเดียวกับข้อกำหนดที่4ถ้าเราย้อนกลับไปดูก็คือเราจะต้องดูตัวเองก่อนว่าองค์กรเราเป็นแบบไหนใช่ไหมคะเราก็ค่อยนำบริบทขององค์กรนั้นน่ะมาวางแผน มากำหนดโอกาสว่ามีช่องทางไหนบ้างที่จะทำให้เราสามารถเพิ่มรายได้ให้กับองค์กรได้และมีช่องทางไหนที่จะทำให้เราพบเจอกับความเสี่ยงเราก็จะต้องกำหนดวิธีป้องกันความเสี่ยงด้วยกำหนดโอกาสวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วก็กำหนดวัตถุประสงค์คุณภาพวัตถุประสงค์คุณภาพอะค่ะจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ที่สามารถวัดผลได้ นั่นหมายความว่าวัตถุประสงค์คุณภาพเป็นสิ่งที่สำคัญหากเรากำหนดวัตถุประสงค์ไม่ชัดเจนวัดผลไม่ได้งานคุณภาพของเราก็อาจจะออกมาแบบไม่ชัดเจนอาจจะออกมาแบบเบลอๆเช่นกันเราจะต้องกำหนดให้ชัดไปเลยว่าเราจะทำเรื่องนี้เราต้องการใช้ทรัพยากรอะไรบ้างใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องการใช้คนกี่คนแบบนี้เป็นต้นนะคะเวลาให้เราจะวางแผนจะต้องเขียนไปถึงแผนที่กำหนดอนาคตด้วยว่าเอ่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะหากมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงเราจะรับมืออย่างไรข้อกำหนดที่7การสนับสนุนอันนี้จะหนีไม่พ้นเรื่องของผู้นำนะคะ ผู้นำจะต้องสนับสนุนในเรื่องของทรัพยากรจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นที่คิดว่าจำเป็นสำหรับการทำงานคุณภาพผู้นำจะต้องส่งเสริมให้พนักงานมีความรู้มีความสามารถก็คือส่งเสริมเติม competency ให้เขาหากพนักงานขาดเรื่องไหนก็ส่งเสริมให้เขาไปอบรมเพื่อให้เขาพร้อมที่จะทำงานได้ ผู้นำจะต้องสร้างความตระหนักในเรื่องของคุณภาพให้กับพนักงานด้วย อย่างเหมือนกับที่เราแชร์กันมาในวันนี้ค่ะ ทีมงานเราจะเป็นผู้ทำเรื่องคุณภาพหมายถึงทีม QA นะคะ เราจะเป็นผู้ทำเรื่องคุณภาพ แต่ทุกท่านจะเป็นผู้รักษาคุณภาพ ฉะนั้นคอร์สในวันนี้ก็เหมือนกับเราอะค่ะมาทำให้ทุกท่านเกิดความตระหนักในเรื่องของคุณภาพว่ามันมีความสำคัญนะคะ แล้วเราจะได้ช่วยกันรักษาคุณภาพของสถาบัน ATCTO ของเราด้วยนะคะ ผู้นำจะต้องสื่อสารมีการสื่อสารที่เหมาะสมภายในองค์กรหมายความว่าช่องทางการสื่อสารในองค์กรก็ควรที่จะต้องมีหลากหลายเหมือนอย่างเช่นบริษัทเราอะค่ะเราเองก็มีช่องทางในการสื่อสารอยู่หลายช่องทางใช่ไหมคะเรามี Aero Thai Facebook เรามีระบบอินทราเน็ตเรามีไลน์ประชาสัมพันธ์เช่นนี้นะคะผู้นำสามารถใช้ช่องทางเหล่านี้เพื่อที่จะสื่อสารเรื่องคุณภาพให้พนักงานตระหนักทราบได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็จะต้องสนับสนุนในเรื่องของเอกสารสารสนเทศค่ะ ในที่นี้หมายความว่าเอกสารสารสนเทศจะเป็นเอกสารที่เราใช้ในงานคุณภาพ เช่นอาจจะเป็นเอกสารที่เราควบคุมหรือไม่ต้องควบคุม เอกสารเหล่านี้จะต้องถูกตรวจสอบโดยองค์กรใดๆก็ตามอาจจะเป็นองค์กรจากISO ที่มาตรวจระบบเราหรืออาจจะเป็นกพทที่เข้ามาตรวจเอกสารเรานะคะ ผู้นำก็จะต้องสนับสนุนเราให้เรามีสถานที่ในการจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบในกรณีที่เอกสารของเรายังเป็นรูปแบบกระดาษหรือเป็นแฟ้มเราก็จะต้องมีหน้าที่
มีเจ้าหน้าที่ที่คอยควบคุมดูแลเอกสารจัดเก็บให้เป็นระเบียบระบบและจะต้องคอยดูว่าเอกสารใดหมดอายุแล้วก็จะต้องมีการเอ่อทำลายเอกสารอย่างเหมาะสมด้วยหรือถ้าเราจะเก็บในรูปแบบซอฟต์ไฟล์องค์กรก็จะต้องจัดหาช่องทางให้เราเก็บเอกสารได้ในปริมาณมากอาจจะซื้อคลาวด์ที่ให้เราสามารถเก็บไฟล์ได้ปริมาณมากพอ เอกสารทั้งหมดซึ่งปัจจุบันบริษัทเราก็ได้จัดซื้อ Microsoft 365ให้เราสามารถเก็บไฟล์ได้แล้วนะคะเรื่องการใช้งานเอกสารที่เป็นปัจจุบันส่วนนี้จึงสำคัญต้องระวังให้มากๆอย่าเผลอหยิบใช้เอกสารที่ไม่อัปเดตเรื่องนี้หากกพทมาตรวจเจอว่าเราใช้เอกสารที่ไม่อัปเดตอะค่ะเราก็จะได้รับไฟล์ดิ้งขึ้นมาในส่วนนี้ทันทีเลยค่ะ